ขอสวัสดีเพื่อนๆยินนักตกป่าทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่แม่เดิมครับซ้ำวันที่3แล้วครับก็ก็ยังมาตอนได้ถ่ายคลิปแล้วครับกำลังลงเบสแล้วอ่ะเดินตัวแรกแล้วครับก็ยังมาตอนได้ตั้งกล้องของเด้อครับถือว่าไซส์งามๆนะครับไซส์ตัววาเลยครับ1 กิโลครับครับตัวแรกครับนั้นก็วันนี้ก็จะเป็นหน้าดิน4หลังครับวันนี้เปลี่ยนจากหลิวก็มาเล่นสปิวนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยครับตอนนี้กับเวลา2 โมงครึ่งแล้วครับป่าก็เงียบแห่ไปเลยครับมารอลุ้นกันถึงแรงๆครับถึงช่วงประมาณ6 โมงนะครับเหมือนแต่ว่าน้ำก่อนนิ่งจะดีครับแค่ป่ามากินเลยครับเหมือนแต่ว่าเลยครับคือแทบจะได้ก็รอลุ้นกันแรงๆนะครับนะครับก็เสียภาษีแล้วนะครับเหมือนตะวานะครับ30 บาทว่าจะกำลังจะถ่ายพอดีครับตอนนี้ก็เข้าพอดีครับกำลังเปิดกล้องเลยครับไซส์เดียวกับตะวาตัวที่2เลยครับลุยกันต่อครับน่าจะเป็นยี่สกน้อยกว่านะครับติดตามกันนะครับตอนนี้หน้าดินก็ยังคงเงียบเหมือนเดิมครับได้เขาก็รอลุ้นกันแรงๆมานะครับ
ก็ณตอนนี้ก็เวลา4 โมงครึ่งแล้วครับ4 โมงปลายแล้วครับหน้าดินก็ยังเงียบๆอยู่ครับหลิวตะปิววันนี้ก็บอกว่าใดเลยครับมันเป็นเพราะกับบอกว่าแต่ว่าอากาศก็ประมาณนี้ครับกินแล้วครับแต่วันนี้ก็เงียบไปแล้วครับรอลุ้นกันถึงสัก6 โมงแรงครับเวลาเดิมครับก็ตามลุ้นกันต่อครับก็ที่ไม่ยังมัวซ้อมวันที่3ก็จบไปแล้วครับวันนี้ก็ได้แปะน้อยอยู่3-4 ตัวครับก็เป็นยี่สกก็กับอันนี้ครับนนจันทร์น้อยครับก็คลิปหน้าครับจะไปเจอกันที่ไหนก็ติดตามกันนะครับ